รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนรายการโดยก้าวสู่12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากลดีโอจินโซแมกสยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente เป็นยังไงเมื่อเช้านี้พาไปภูทอกสวยไหมสวยมากๆเลยขึ้นเลยนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็พามาตักบาตรเช้าตักบาตรข้าวเหนียวเนาะโอ้ยมีความสุขมากแล้วที่นี่เขาตักบาตรเนี่ยเขาตักไม่เหมือนกับบ้านเราด้วยนะเขาต้องแบบหยิบข้าวเหนียวนะทีละนิดก็ตักแบบอีกแบบหนึ่งเป็นสไตล์ของที่เชียงคานเขาบอกว่าตักเสร็จตรงเนี้ยใส่นิดหน่อยเสร็จแล้วก็ตามไปที่วัดไปถวายอาหารต่อนะครับลืมเลยทักทายท่านผู้ชมกันก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับผมผมปนินทุกครับรัชนีมหานิยมค่ะพบกันเช่นเคยนะครับในรายการรัฐกระลุกออนทัวร์ค่ะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงคานใช่ค่ะมาทำซีรีส์อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรานัดรองนายกเทศมนตรีไว้จริงเหรอจริงนัดกินกาแฟกันกินกาแฟด้วยของนีโอไลฟ์ป่ะของนี่ไหนเราเปิดหรือยังล่ะของพัดโบกกาแฟพัดโบกนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับค่ะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณธีรพงษ์สายจันทร์นะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงคานสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับรองทำไมหนุ่มขนาดนี้เนี่ยทำให้พิธีกรของรัฐเนี่ยดับไปเลยวันนี้เห็นบอกว่าทัวร์นี้จะพาทีมงานเที่ยวตลอดด้วยใช่ครับผมประเทศเชียงคานใช่ครับวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองเชียงคานนะครับชื่อร้านพัดโบกนะครับเป็นร้านกาแฟที่นั่งสบายๆนะครับโดยคนท้องถิ่นนะครับแล้วร้านกาแฟที่เนี่ยมีกี่ร้านนะคะเยอะไหมที่นี่มีเยอะพอสมควรครับแต่วันนี้เนี่ยเราสะท้อนให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเมืองเชียงคานว่ามีมุมเล็กๆน่ารักนะครับเชียงคานนี่สามารถเที่ยวได้ตลอดปีนะครับภายใน12 เดือนเนี่ยแล้วห่วงของเราเนี่ยนะครับก็จะมีแบ่งกันตามหน้าตามฤดูนะครับอย่างที่เป็นไฮซีซั่นเนี่ยเราก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมตุลาถึงเดือนอะไรคะตุลาจนถึงถ้าเป็นหน้าหนาวใช่ไหมครับก็จะถึงห่วงกุมภาแล้วจากนั้นหน้าร้อนก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบเรียกว่าของเรามีทั้งภูเขานะครับบ้านไม้เก่าแม่น้ำสิ่งนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มาแล้วก็มีเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่ปู่ย่าเราสร้างไว้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เห็นบอกว่าท่านรองจะพาไปดูสินค้าโอท็อปที่เป็นชื่อของที่นี่เลยเป็นอะไรครับเป็นโอท็อประดับ5 ดาวนะครับที่ส่งขายทั่วประเทศแล้วตอนนี้ได้รับออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นมะพร้าวแก้วเคียงเลยโอเคเดี๋ยวท่านลองพาไปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้อยนะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับวันนี้นอกจากผมแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ปลัดนะครับปลัดหนุ่มนะครับพี่โสภาพนะครับอันนี้ท่านเป็นสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมก็จะให้ท่านเนี่ยมาช่วยแนะนำนะครับแล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนของมะพร้าวแก้วมาถึงเราเอามาทำอะไรครับมะพร้าวที่มาต้องเป็นมะพร้าวที่น้ำตึงคือเขย่าแล้วไม่มีเสียงถ้ามีเสียงแสดงว่าเริ่มแก่ละเอามาเสร็จก็จะมาผ่าครับผ่าอย่างนั้นเลยเพื่อจะแยกน้ำเอาไปทำอะไรเพื่อจะเอาไปแช่เนื้อมะพร้าวเนี่ยนะครับขั้นตอนนี้อยู่ข้างใน ส
ครับผมแล้วคนนี้คือ คนนี้คือคุณป้าน้อยครับ ประธานกลุ่มครับประธานกลุ่ม ครับเมื่อกี้ขั้นที่2ละ ครับ ที่ ขั้น ลอกออกมา ใช่ครับ ลอกออกมาแล้วเอามา ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดเดี๋ยวให้ป้าน้อยเป็นคนอธิบายต่อเลยครับ อธิบายหน่อยสิ พอหลังจากผ่าเสร็จนะคะ ครับ ก็จะแค่ออกมาใส่กระมังไว้ แล้วน้ำที่แช่นี้จะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำเขาเองอะนะ ใช่จ้ะ ครับ ซึ่งที่สาเหตุที่เราเอาน้ำมะพร้าวมาแช่ค่ะ จะทำให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นมาค่ะ ครับ พอหลังจากเราร่อนเปลือกสีน้ำตาลมันออกแล้วนะคะเราก็เอาเนื้อมะพร้าวมาตัดแต่งให้มันเป็นชิ้นนะคะ ครับ เราจะผ่าแบบนี้ค่ะ ให้มันเป็นชิ้นที่สำหรับว่าจะเอาไปสไลด์ให้เป็นแผ่นอีกสไลด์เสร็จไปล้างน้ำให้สะอาดอีกทีนึง ครับ แล้วก็ไปชั่งตวงค่ะ ชั่งเนื้อมะพร้าว7กิโลค่ะ ต่อน้ำตาล3กิโล อ๋อ ทีนี้ เตรียมมาเคี่ยวละ แล้วก็เอาเนื้อมะพร้าว7กิโลลงในหม้อกระทะนี้ อันนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้ที่เลือกแล้วเนี่ยนะที่คัดแล้วก็มา ค่ะ เคี่ยวกับน้ำตาล ใช่ค่ะ โลละเท่าไหร่คะที่เราขาย ค่ะถ้าเป็นเกรด A โล240ถ้าเกรด B โล200ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นเกรด C แบบนี้โลละ150 บาท เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยทั้งสวยงามร่มเย็นเมืองไทย คำถามประจำวันนี้นะครับมะพร้าวแก้วถ้าสไลด์เป็นเส้นๆนะครับแบบเนี้ยเป็นเส้นๆแบบเนี้ยนะครับถือว่าเป็นเกรดอะไรครับก็ไก่ครับ ข้อกอไก่นะคะ เกรด A ค่ะ ขอไข่ล่ะครับ ขอไข่เป็นเกรด C ครับ เกรด C จะถูกจะ A เชื่อ หรือ ใคร C ครับเชื่อใครก็รีบตอบมาทาง Facebook ของรัฐกระดุกอ่อนทัวร์นะครับ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีและปลัดอบตรวมถึงป้าน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัฐกระดุกอ่อนทัวร์วันนี้เราทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมืองไทย ถ้าใครอยากจะตามรอยรัดกับลูกออนทัวร์เนี่ย ครับผม ก็สามารถกินการมาสอบถามกันได้เลย แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวน้ำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายอยากชวนกันไปค้นหาความจริง ครับผมก็ต้องขอบคุณครับ บริษัทเนวไลท์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ สยามธุรกิจชาแนลค่ะ และสยามแม็กซิมัมครับ